หายตาไปนานเลยครับกับโครงการภาพยนตร์ไปทำอะไรมาก็ช่วงก็พักผ่อนอะไรเงี้ยครับปิดเทอมก็ได้เพิ่งจะได้ปิดเทอมแบบว่าจริงๆก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็แต่พอมีเรื่องนี้ก็อย่างน้อยก็ได้กลับมาอีกครั้งแล้วก็แบบเป็นเราก็โตขึ้นเยอะพอสมควรอะไรเงี้ยก็เป็นวัยรุ่นแล้วก็ก็หวังว่าจะคงคิดถึงกันบ้างก็ติดตามเรื่องนี้กันตัดสินใจไงครับถึงได้รับเล่นเรื่องภาพแพงเรื่องนี้ก็ไม่ได้ตัดสินใจอะไรมากเลยครับพอบทมาปุ๊บแบบอะไรเสร็จเราชอบด้วยความที่ผมเนี่ยชอบ GPS อยู่แบบมากแล้วเราดูหนังเขามาหลายเรื่องก็แบบได้ตังค์ทุกเรื่องเลยแล้วแบบนักแสดงเกิดทุกคนเลยนะแบบแล้วเป็นหนังแบบวัยรุ่นด้วยอะไรเงี้ยครับด้วยความที่แบบเราก็เป็นวัยนี้เราก็ชอบแล้วก็อยากเล่นมานานแล้วก็เคยร่วมงานกับพี่ยงมาแล้วพี่ยงก็พอเห็นบทของเรื่องตอนของผมเนี่ยก็บอกเสนอมาเลยโอ้โหพอแทบจะไม่อ่านบทแล้วแทบจะรับไปก่อนอ่านบทแล้วชอบอยู่แล้วส่วนตัวนะครับกลัวผีไหมครับเล่นหนังส่วนตัวก็กลัวครับจริงๆผมเป็นคนแบบอะไรอยู่บ้านนั่งนิดๆหน่อยๆจะขนลุกแล้วเนี่ยแบบแต่คือโชคดีแบบไปในการถ่ายทำไม่ได้เจอเลยคนอยู่เยอะด้วยแหละถ่ายทำเสร็จกลับไปบ้านมีแบบว่าระแวงอะไรไหมก็ไม่มีนะครับแต่ก็คือมีแบบขนลุกบ้างตอนอ่านบทตอนอะไรอย่างนี้แต่ก็คือสมมติเป็นคิดเรื่องของการแสดงมากกว่าเพราะว่าเรื่องนี้ก็บทหนักพอสมควรครับว่าห่างหายจากวงการภาพยนตร์ไปนานแล้วกลับมาเรื่องนี้ต้องเรียนรู้เรื่องการแสดงใหม่ก็แทบจะก็รื้อฟื้นบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ก็คือแทบจะต้องคืออยู่แล้วว่าพอเวลาเล่นใหม่ทุกเรื่องเนี่ยเราก็มีคาแรคเตอร์ใหม่ๆเราก็ต้องปรับใหม่หมดเหมือนกันนะครับแต่ก็คือสำหรับเรื่องนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่เราก็ไปเวิร์กช็อปมีครูการแสดงดีมากครับชื่อครูเงาะครับก็ครูเงาะก็สอนมาหลายคนแล้วอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกเราก็เก็ตง่ายเข้าใจง่ายมากก็แต่ก็คือรู้สึกก็ยากพอสมควรเพราะเรื่องนี้ก็เล่นคนเดียวเยอะอะไรเงี้ยครับเจอเล่นกับสิ่งที่แบบว่ามันไม่ได้เห็นจริงๆตอนถ่ายครับก็ต้องจินตนาการอะไรขึ้นมาก็ยากพอสมควรแต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีครับเรื่องนี้ตัดคนใช่ครับก็คือไหนๆก็ไหนๆแล้วแบบคือเราก็ต้องบอกว่าคาดหวังพอสมควรอะไรเงี้ยก็คือแบบถ้าแบบเราจะอยากได้อะไรสักอย่างก็ต้องเสียบ้างแลกบ้างแล้วผมก็ไว้ยาวนานพอสมควรแล้วยาวมากก็ตัดไปด้วยก็จะได้เปิดเทอมมาก็ครูก็ยิ้มเลยครับแบบว่าก็สบายดีแบบสั้นครับก็โอเคก็ถือว่าลงทุนไปก็น่าจะคุ้มแหละจากหายไปนานกับการกลับมาครั้งนี้ถือว่าจะมารับงานอีกต่อไปครับนอกจากภาพยนตร์เรื่องนี้นอกจากเรื่องนี้ก็ยังไม่มีภาพยนตร์ใหม่ก็ตอนนี้ก็กำลังจะเปิดกล้องละครนะครับทางช่องทีวีไทยเรื่องผีเสื้อกับดอกไม้ครับการที่เราโตขึ้นนี้มันมีเกี่ยวกับเรื่องบทบาทอะไรไหมมีช่องอื่นเสนอมาไหมกับละครก็จริงๆก็มีน่าจะน้อยลงมากกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าช่วงนี้มันจะเป็นช่วงก้ำกึ่งแบบจะโตก็ไม่โตจะเล่นเป็นผู้ใหญ่พระเอกก็ยังไม่ได้หรอกแต่จะเป็นเด็กก็มันก็ไม่ได้แล้วเหมือนกันก็จะยากพอสมควรครับเพราะว่าวัยนี้ก็ในละครก็จะมีน้อยก็จะมีเป็นหนังเป็นอะไรอย่างเงี้ยแหละครับในช่วงหายไปมีแฟนอะไรถามเป็นไหมครับเพื่อนว่าหายไปไหนทำไมไม่ได้ละครก็มีก็บางคนก็นึกว่าเลิกเล่นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะบางคนเขามองภาพเราเป็นดาราเด็กโตแล้วก็คงไม่มีงานเลยก็ไม่ได้อะไรครับก็เราก็คิดว่ามันไม่มีก็ไม่มีอะไรเงี้ยแต่ถ้ามีโอกาสมาผ่านมาเมื่อไหร่ก็ไม่น่าจะปล่อยให้มันผ่านไปก็อย่างเรื่องนี้ก็เอาเลยหลังเรื่องเรียนบ้างตอนนี้ยังกล้าเรียนอยู่ที่ไหนตอนนี้เรียนอยู่โรงเรียนอมัตยกุลครับชั้นไหนม.3 ครับแบ่งเวลาเรียนยังไงบ้างจะเป็นประจำวันก็แบ่งส่วนมากก็จะเป็นคุณแม่ที่คอยจัดการเรื่องคิวเรื่องอะไรให้ครับก็ถ้าเป็นไม่ได้ก็จะขอคิวให้เขาเป็นเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้ถ้าจะเป็นงานเป็นอะไรแต่คือพอถ้าจะต้องหยุดแบบวันธรรมดาบ้างวันเรียนบ้างก็ต้องกลับมาตามงานตามอะไรแล้ว
ก็เรียนพิเศษบ้างอะไรเงี้ยครับ ในส่วนตัวนี้เราอยากกลับมาเล่นละครไหมครับ ส่วนตัวก็ละครก็คืออย่างที่บอกก็ผมก็ถ้ามีโอกาสอะไรอย่างนี้ถ้ามีโอกาสเสนอเข้ามาเราก็จะดูก่อนว่าแบบก็ให้แม่ช่วยดูให้ว่าแบบเล่นเรื่องนี้อย่างน้อยถ้าแบบถ้าบทมันไม่ได้เสียอะไรจะแบบเงินจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งไม่ใช่ประเด็นสำคัญก็คือแบบมีความสุขอยู่แล้วครับการที่ทำตรงนี้ก็เรื่องไหนที่เราชอบบทเราก็รับไปเรื่อยๆก็ทำเรื่อยๆดีกว่าทำสบายๆผมไม่ชอบรับเยอะๆเราก็มีเรื่องเรียนเป็นหลักอยู่แล้วครับก็พยายามทำให้มันได้ดีๆทั้งสองอย่าง ท้ายแล้วฝากผลงานหน่อยครับ ครับก็ฝากผลงานนะครับตอนนี้ก็มีภาพยนตร์เรื่อง5แพร่งครับจะเข้าวันที่9 เดือน 9 ปี09ครับผม9เล่นด้วยนะครับก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับแล้วก็ยังมีละครเรื่องผีเสื้อกับดอกไม้ทางช่องทีวีไทยครับก็ฝากด้วยแล้วกันครับ